ดีด้วยวันนี้พี่อากาศดีฝนไม่ตกท้องฟ้าแจ่มใสแต่บ่ายๆไม่แน่ใจ เราไม่มาสำรวจลำน้ำไม่ได้สำรวจมา2 ปีกว่าครับวันนี้ก็จะมาลองดูเพราะว่าน้ำกำลังแรงฝนกำลังมาครั้งสุดท้ายก็ที่มาพายกับผมนะ ใช่2 ปีแล้วลองดูซิน้ำแรงๆมันจะเป็นยังไงครับโอเคเดี๋ยวไงเงี้ยเราไปดูกันครับพี่เดี๋ยววันนี้เราไปลงเรือที่ไหนกันครับพี่เดี๋ยวจะไปต้นอ่างกับน้ำสียัดครับเป็นคลองที่ไหลลงมาจากป่าหรือไหนครับแล้วก็น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณร่วม10 โลซ้ายมือครับน่าจะประมาณ2-3 ชั่วโมงมั้งเนาะเอาเลยเดี๋ยวเราดูก่อนแล้วกันว่าเราจะมีไฮไลท์ระหว่างทางแบบไหนยังไงครับเดี๋ยวเราติดตามต่อไปนะครับเดี๋ยวพบกันครับตรงนี้ที่มีตอหม้ออยู่ใช่ไหมลงข้างหลังโน้นเนี่ยเดี๋ยวก็ผ่านแก่งนี้แหละแก่งนี้ไฮไลท์ดูสภาพผาดิบเลยครับพี่มันจะมีแบบนี้หลายจุดดึงมาดึงเลยลูกดึงเลยนู่นส่งวงนู้นเลยส่งไปภายน้ำเอาพายเอากล้องก่อนแอลเจอร์นี่แอลเจอร์เล็กๆแล้วมีอุโมงค์ต้นไม้อันนี้อะไรครับลุงอันนี้เป็นอ่างลือในนะซ้ายมือแล้วฝั่งขวามือเรานี่จะเป็นของชาวบ้านช้างเขาเดินออกจากป่ามาแล้วก็มาข้ามคลองเนี้ยแล้วก็ขึ้นไปขวามือเห็นไหมมีรอยเดินอันนี้คือด่านช้างทางลงช้างเลยช้างใช้ประจำเป็นร่องเลยเสร็จแล้วข้ามไปแล้วขึ้นตรงนี้นะครับนั่นรอยเท้าเพียบแล้วก็ตัดขึ้นไปข้างบนตลิ่งชาวบ้านรออยู่ชาวบ้านนะฝั่งชาวบ้านนะครับ ก็มาเจอด่านช้างโอเคเดี๋ยวไปกันต่อตอนนี้เจอน้ำแรงนะครับคว่ำนี่พายอยู่นี่พายอีกลำอยู่นู่น2 ลำคาอยู่ตรงต้นไม้นี่มันพายเรือเอ็นดูโรอันนี้เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับน้ำแรงอยู่เดี๋ยวใจเย็นกำลังไปกู้กันอยู่นี่ผมเดินทวงน้ำผมเดินไม่ไหวเลยไงโอ้ยใจเย็นน้ำแรงดีว่าเรือมันขัดอยู่กับต้นไม้ไปก่อนนี่พายอยู่ที่อันนึงเดี๋ยวค่อยมาเก็บตอนนี้หลุดมาแล้วลำนึงเอามาขัดกันไว้ก่อนข้างหน้านี่ยังไงต่อไม่รู้อีกลำนึงคาอยู่ขวางอยู่ตรงต้นไม้ครับพี่เบิร์ดอยู่บนฝั่งชมพูอยู่บนฝั่งแล้วเห็นแวบๆเดี๋ยวผมลองซูมดูไม่รู้ซูมได้เปล่าเอาครับก็เอาขึ้นฝั่งไปก่อนเพราะเมื่อกี้น้ำมันพัดเราลอดซุ้มนี้กันมาผมนี่ก็โอ้โหแหวกลงมาน้อยเมยกระตุยตายข้างหน้านี่ก็ไม่ใช่น้อยนะนั่นน่ะเป็นไงทุกคนโอเคไหมร่องนี้ต้องลงเดินกันเลยนะครับเพราะมันน้ำมันแรงแล้วเป็นโค้งขวาหักศอกแล้วต่อเนื่องซ้ายลำแรกนำร่องไปแล้วลำที่2กำลังตามสุดๆครับทริปนี้สุดพายเรือเอนดูโรโอ้โหมันโหดกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับผิดคาดไปหมดทุกอย่างเซอร์ไพรส์แต่ถ้าใครชอบความมันความดิบอย่างนี้ความสนุกอย่างนี้ต้องมาตอนนี้เลยน้ำกำลังเป็นอย่างนี้ พ
คิวผมมั่งไปครับค่อยๆไปทีสเต็ปเบรกไม่อยู่ครับเบรกไม่อยู่ลำนู้นโอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อไปจัดรองเท้าก่อนเร็ว อีกอันนึงหายไปแล้ว แสดงว่าพายเรือไอดูโล ความของหลุดมาจากเรือหมดเลยรองเท้าหมวก นี่หลักฐานจากเรือลำนู้นหลักฐานจากเรือลำนู้นเหรอนี่ แล้วหายไปข้างนึง ลอยมานี่แล้วเหรอไม่เจอ เรียบร้อยเหลือขวางแล้วกว่าจะถึงปลายน้ำงามไส้จริงมาแล้วคนนำทางไปแล้วมันไปแล้วเราไปอยู่แล้วเดี๋ยวรอพี่เบิร์ดก่อนรองเท้าแกอีกข้างหายไปไหนเดี๋ยวไปตามหาเอาไม่ทันล็อกน่าทันรองเท้าก็หายโทรศัพท์ก็จมน้ำหมดเลยทริปนี้ทุกมือมาอีกแล้วจริงป่ะบ่นใหญ่งุ้งงิ้งจริงเหรอเครียดไม่เลือกน้ำเข้าเรือหุ่นล้อชอบลุงยังไม่ทันอะไรเดี๋ยวออกจากจานมาได้200 เมตรได้คว่ำแล้วแล้วคว่ำแล้วแบบเทของมูลค่าก็จะได้กินข้าวไม่เป็นไรดีนะผมไหวตัวนะผมมัดไว้กับเชือกนี่ครับคู่นี้จะแล้วปิดดิเดี๋ยวเขาเจ็บดูเล็งแล้วมันจะไปยายเดี๋ยวเอาไม่ทันอยู่แล้วโกโปรเป็นไรเปล่าลงน้ำเอาอีกหมวกหายนี่อยู่โอเคไหมไปมุดเลยเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับล่องนี้ไม่รู้ไปไหนเหมือนกันครับนึงทะลุไปเลยไม่มีก่อนเรือพี่ไหมก่อนหัวครับน้ำควรมือไม้แหกและแต่ละคนพูดอะไรไม่ออกเยินบันเทิงไกด์ทัวร์นรกแล้วไงเอาดิถอยดิไงสังเกตหัวหน้าคณะไกด์ทัวร์เรานะฮะขามามีรองเท้าแตะนะฮะขากลับทั้งบอลทั้งลูกตีนเท้ารองเท้าหายหมดใช่ครับว่าไงครับถ่ายวิดีโอกันเลยไม่มีใครยกยอเลยยกแยงยอจะดูคนยกไปไหนหมดมาแล้วครับชะโดตัวใหญ่50 โลเคยได้แล้วนะ3-4 โลเนี่ยมันหนีไม่ทันมากับลูกมันก็ได้อยู่นี่ไงปลาข้าวสารใช่ป่ะหรือปลาอะไรก็เรียกอะไรปลาซิวแก้วซิวแก้วนี่แหละปลาซิวแก้วก็ได้อยู่นะ10 ทีก็ได้หลายตัวอยู่หลายตัวได้ปลาอะไรปลาซิวแก้วซิวแก้วอาหารอ่อยก็คือปลาปิกกะปิซิวแก้วเอาไว้ทำอะไรแกงเผ็ดยังสีทอดมันตัวไข่ที่ทอดเล็กๆใส่เนี่ยเลยซิวแก้วนะครับไข่เป็นทองนะได้ตัวใหญ่สุดละ
นี่นะครับเป็นสายการช้างนะครับ ถ้ามีช้างมาชนมันจะมีสัญญาณอ๋อจะเป็นสัญญาณอย่างนี้นะครับรอยเท้าช้างนะครับ นมัสการครับหลวงพี่ ช้าง10 กว่าตัวมันนอนอยู่ตรงหน้าวัดหลวงพี่นะครับ ใช่ครับมันเดินเข้ามาทางแถวหลังบ้านนาตัว ก็อยู่ตรงหน้าวัดนะครับ ยืนฟังถนนด้วยหลบเว้ยเฮ้ยเนี่ยช้างมันอยู่ในป่าเยอะพี่มันออกมาหน่อยเดียวเองช้างเฮ้ยมันได้แสงไฟหน่อยเดียวแม่งหลบเว้ยก็ออกมาแล้วนะครับ ไหนวะปลาวะโอ้โหข้างบนนะครับคือผมไม่รู้อยู่ที่บ้านยังไงคือแม่งพึดเลยอะตรงนู้นอ่ะคือกล้องมันไปไม่ถึงอ่ะเป็นก้อนเลยเห็นแล้วออกมาแล้วคือพูดง่ายอ่ะตรงไปอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยคือกล้องมันไปไม่ถึงเดี๋ยวผมพยายามซูมกันนะนู่นปลายอ่ะปลายแหละตรงนั้นแหละเห็นไหมนี่ชัดที่ซูมสุดติ่งแล้วเนี่ยเห็นยังครับจากตรงนี้ถึงประมาณ300 เมตรพอเมื่อกี้มันร้องอีกรอบนึงเรากลับมาบ้านก่อนเราพักก่อนเดี๋ยวว่ากันถนนวิ่งไปเนี่ยเสร็จแล้วตรงเนี้ยมันรกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปเจอช้างนี่มันซุ่มอยู่ในป่าเนี่ยเราอ่ะจะอันตรายเพราะว่าเราจ้องแต่ตัวที่เรามองเห็นแต่ช้างเนี่ยมันเยอะมันหลายตัวเพราะนั้นถ้าเกิดมันซุ่มอยู่ข้างๆเนี่ยเราจะเสียเปรียบโอ้โหเนี่ยจะเลยเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะกินสับปะรดกำลังกินสับปะรดอยู่ตอนเนี้ยเนี่ยยังอยู่นี้เนี่ยเจ้าหน้าที่มันก็มานะแต่ว่ามันไม่ไล่ให้เขาเนี่ยตอนนี้เราต้องใช้ไฟแล้วนะฮะตอนนี้เห็นไฟมันเริ่มหลบแต่ผมไม่รู้จะซูมยังไงอ่ะผมซูมดูแล้วกันไปเลยโอ้โหเพียบเลยไปเลยเฮ้ยเข้าไปเลย
มื่อคืนมั่งเส้นทางมามั่ง มันใหม่มากเลยนะ ฮะ ใหม่มากเลยนะ อาจจะตามมาอีกชุด ไม่วันนี้มันมีแดดไงเนี่ยมันใหม่มากเลยนะเนี่ย ฝนมันตกด้วยเปล่าพี่ แต่มันมองรอยไม่ได้เพราะไอ้นี่มันแข็งอ่ะ มันตามมาอีกชุดมั่ง ไม่เขาบอกว่ามันยังอยู่ไซเก้าอยู่มันจะมาเร็วนะ อ๋อ แต่เมื่อกี้มองแล้วไม่มีเลยใช่ไหม ไม่มีแต่เบิร์ดเขาว่าได้กลิ่นอยู่ แต่ว่าไม่รู้กลิ่นเก่าเปล่า ใช่